โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะคะแบบถ้าเราทำเยอะๆเราจะมาพิถีพิถันอยู่ไม่ได้แต่ไม่พิถีพิถันทำยังไงแบบไม่พิถีพิถันเร็วแล้วก็สวยด้วยเวลา
สังเกตไหมคะว่าพี่พรทำแป้ง2 ลูกแรกกับ2 ลูกหลังไม่เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมไส้ค่ะ อันนี้เป็นไส้วีแกนไส้วิจิตรเรียนค่ะโอเคเรามาดูกันต้องหันทางนี้ถึงจะเห็นโอเคพี่พรจะหั่นให้ได้10 ชิ้นหรือ11 12ก็แล้วแต่อันนี้มันเป็นทริคที่ว่าเราจะทำอย่างไรให้เร็วเพราะว่าทำไม่ต้องบอกนะครับไม่ได้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่ปั้นตัดกี่ชิ้นไปพลิกแพลงของตัวเองกันเองโอเคอันนี้ไส้ไม่สวยค่ะ